ความห่างไกลของหมู่เกาะเซาท์แซนด์วิชดินแดนแห่งไฟและน้ำแข็งที่โลกลืมที่ซึ่งความโดดเดี่ยวคือเพื่อนสนิทในขณะที่ทีมสำรวจกำลังลอยลำอยู่กลางมหาสมุทรอันเวิ้งว้างทราบไหมครับว่ามนุษย์กลุ่มที่อยู่ใกล้พวกเขามากที่สุดนั้นไม่ใช่คนที่อยู่บนเกาะหรือบนแผ่นดินทวีปไหนเลยแต่กลับเป็นนักบินอวกาศที่โคจรอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติเหนือศีรษะขึ้นไป400กิโลเมตรภายใต้ผืนน้ำแห่งนี้ในความมืดมิดที่หนาวเหน็บและแรงดันมหาศาลมีสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ยังไม่เคยเห็นอาศัยอยู่และพวกมันกำลังรอให้เราไปค้นพบก่อนที่จะสายเกินไปนี่คือเรื่องราวของการเดินทางกับภารกิจที่ต้องแข่งกับเวลาในดำดิ่งสู่มหาสมุทรใต้ค้นพบ30สิ่งมีชีวิตลึกลับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับการเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นณจุดที่ห่างไกลที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมหาสมุทรใต้หรือ Southern Ocean บริเวณหมู่เกาะ South Sandwich คือเป้าหมายของการสำรวจพื้นที่นี้เปรียบเสมือนห้องทดลองลับของธรรมชาติที่ได้รับอิทธิพลจากแผ่นเปลือกโลกก่อให้เกิดเป็นภูเขาไฟใต้ทะเลและร่องลึกที่สลับซับซ้อนความพิเศษของภูมิประเทศเช่นนี้ทำให้มันกลายเป็นแหล่งรวมของสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นหรือ endemism ซึ่งหมายความว่าสัตว์แปลกๆที่เรากำลังจะไปเจอนั้นไม่สามารถหาดูได้จากที่ไหนอีกแล้วในโลกใบนี้ The South Sandwich Islands are really special for many reasons. One is its remoteness, which means it's very unexplored, so it's really special in that respect. It's the place where the Southern Ocean, the Antarctic Ocean, mixes with the South Atlantic and creates kind of the meeting place of those two water masses, means you're going to get an unusual mix of animals. แต่การจะลงไปทักทายพวกมันไม่ใช่เรื่องง่ายทีมสำรวจต้องอาศัยเทคโนโลยีที่เปรียบเสมือนยานอวกาศแห่งท้องทะเลนั่นคือเรือวิจัย RV Falcon 2 ที่มาพร้อมกับหุ่นยนต์ดำน้ำควบคุมระยะไกลหรือ ROV ที่ชื่อว่าซูบาสเตียนเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ใช่แค่กล้องใต้น้ำธรรมดาแต่มันคือห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ที่สามารถดำดิ่งลงไปได้ลึกถึง 4,500 เมตรพร้อมแขนกลและกล้องความละเอียด 4Kที่จะทำหน้าที่เป็นดวงตาแทนมนุษย์เพื่อเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิด Durante esta expedición observamos distintos tipos de ambiente, partiendo de paredes verticales cubiertas de vida llenas de esponjas, corales, distintos tipos de organismos, briozoos, y también los fondos de arena contenían gran cantidad de vida, crinoideos o lirios de mar, esponjas que estaban adaptadas para vivir en la arena. Asimismo, encontramos uno de los más extraños o difíciles ambientes de encontrar, como son las fumarolas hidrotermales, ambientes completamente ricos, llenos de vida. และเมื่อแสงไฟจากยานซูบาสเตียนสาดส่องไปที่ก้นมหาสมุทรสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาก็ทำให้ทฤษฎีบทเดิมๆต้องถูกรื้อทิ้งหนึ่งในดาวเด่นที่สร้างความตื่นตะลึงที่สุดคือสิ่งมีชีวิตทรงกลมรูปร่างประหลาดที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งฉายาให้มันว่า Dead Ball หรือฟองน้ำกินเนื้อHemos tenido la suerte de encontrar unas esponjas carnívoras muy distintas y especiales. El carnivorismo de estas especies muestra distintas estrategias para capturar sus presas, formas distintas, formas de crecimiento distintas. Y en concreto hemos encontrado una especie que tiene un pedúnculo y de ese pedúnculo salen varias ramas, como 10 o 12 ramas, y en la punta de cada una de esas ramas hay unas bolas, unas esferas blancas que son como pelotas de ping-pong, y esas están tapizadas totalmente de espículas, y esas espículas son como garfios, como anzuelos, con los que capturan sus presas. โดยปกติแล้วภาพจำของฟองน้ำสำหรับทุกคนคือสัตว์รักสงบที่เกาะนิ่งๆคอยกรองน้ำกินอาหารแต่สำหรับ Dead Ball หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Chondrocladia espinoff ตัวนี้มันคือนักฆ่าโดยสมบูรณ์แบบร่างกายของมันปกคลุมไปด้วยตะขอขนาดเล็กนับไม่ถ้วนไม่ใช่เพื่อกรองน้ำแต่เพื่อดักจับเหยื่อผู้โชคร้ายที่ว่ายผ่านเข้ามาอีกหนึ่งไฮไลท์ของการสำรวจครั้งนี้คือการบันทึกภาพหมึกโคลอสซัลหรือมีโซนิโททิวทิส
ฮมิโทไนได้ในขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่ย้อนกลับไปตลอด100ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มนุษย์รู้จักหมึกชนิดนี้ในปี 1925 เราไม่เคยเห็นพวกมันใช้ชีวิตในบ้านของตัวเองเลยข้อมูลทั้งหมดที่เรามีล้วนมาจากซากที่เน่าเปื่อยในท้องของวาฬสเปิร์มหรือซากที่ลอยมาเกยตื้นเท่านั้นหมึกโคลอสซาลเมื่อโตเต็มวัยคือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่หนักที่สุดในโลกหนักได้ถึง500กิโลกรัมเปรียบเสมือนอสุรกายแห่งท้องทะเลแต่ภาพที่ยานซูบาสเตียนบันทึกได้ที่ความลึก600เมตรกลับเป็นลูกหมึกวัยเยาว์ตัวใสแจ๋วขนาดเพียง30เซนติเมตรที่กำลังว่ายน้ำอย่างสง่างามนี่ไม่ใช่แค่ภาพสวยงามแต่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญทางชีววิทยาที่หายไปนานนับศตวรรษและเป็นหลักฐานชิ้นแรกที่ยืนยันถึงพฤติกรรมและถิ่นที่อยู่จริงของพวกมันก่อนที่จะเติบโตไปเป็นยักษ์ใหญ่ที่น่าเกรงขามนอกจากนักล่าแล้วมหาสมุทรใต้ยังเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้อย่างน่าทึ่งเราได้พบกับหนอนซอมบี้หรือ Osedax ชื่อของมันอาจฟังดูน่ากลัวแต่มันคือเทศบาลทำความสะอาดแห่งท้องทะเลหนอนชนิดนี้ไม่มีปากไม่มีกระเพาะอาหารแต่พวกมันอยู่รอดได้ด้วยการใช้รากชอนชัยเข้าไปในกระดูกของซากวาฬที่จมลงก้นทะเลแล้วอาศัยแบคทีเรียช่วยย่อยไขมันจากกระดูกนั้นมาเป็นพลังงานในดินแดนเดียวกันเรายังพบหนอนเกร็ดหรือสเกลเวิร์มชนิดใหม่ในกลุ่มยูลากิสกาที่มีเกราะแวววาวราวกับอัญมณีหรือบางชนิดก็สามารถเรืองแสงสีรุ้งได้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดแถบภูเขาไฟใต้ทะเลชีวิตก็ยังสามารถหาทางรอดและวิวัฒนาการมาได้อย่างงดงามแต่ดาราหน้ากล้องของภารกิจนี้ไม่ได้มีแค่สัตว์รูปร่างประหลาดหรือนักล่าเท่านั้นเพราะจากการดำดิ่งลงไปสำรวจทีมงานสามารถรวบรวมตัวอย่างสิ่งมีชีวิตกลับมาได้เกือบ 2,000 ชิ้นครอบคลุมความหลากหลายถึง 14 ไฟลัมซึ่งเปรียบเสมือนการเปิดกล่องสมบัติที่ธรรมชาติซุกซ่อนไว้ We've got new species of sea stars and sponges, as well as small crustaceans that include amphipods and isopods, as well as new mollusks and polychaetes. ในจำนวนนี้เราได้พบกับปลาดาวหรือซีสตาร์สายพันธุ์ใหม่ที่มีรูปลักษณ์แปลกตาไม่เหมือนกับปลาดาว5แฉกที่เราคุ้นเคยตามชายหาดนอกจากนี้ยังมีกองทัพสัตว์เปลือกแข็งขนาดเล็กหรือคัสเตเชียนอย่างเช่นพวกไอโซพอดและแอมฟิพอดซึ่งเป็นญาติห่างๆของกุ้งและปูแต่ปรับตัวอาศัยอยู่ในแรงดันมหาศาลและที่น่าทึ่งไม่แพ้กันคือการค้นพบหอยกาบหรือไบวาฟที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมสุดขั้วใกล้กับปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลการมีอยู่ของพวกมันยืนยันว่าแม้ในจุดที่ดูเหมือนนรกใต้น้ำก็ยังมีระบบนิเวศที่ซับซ้อนและเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาซ่อนอยู่ด้วยความตื่นเต้นจากการค้นพบสิ่งมีชีวิตกว่า30ชนิดในการสำรวจเพียงครั้งเดียวอาจทำให้เราลืมคิดไปว่าเบื้องหลังความสำเร็จนี้มีนวัตกรรมที่สำคัญซ่อนอยู่ในอดีตกระบวนการทางอนุกรมวิธานหรือการระบุชื่อสายพันธุ์ใหม่นั้นช้ามากโดยเฉลี่ยแล้วต้องใช้เวลาถึง13ปีครึ่งนับตั้งแต่เก็บตัวอย่างขึ้นมาจนกว่าจะได้รับการยืนยันและตีพิมพ์ลองคิดดูว่าถ้าเรายังใช้วิธีเดิมหมึกโคลัสซันที่เราเจอในวันนี้อาจจะได้รับการยืนยันชื่อในปี 2038 ซึ่งถึงตอนนั้นภาวะโลกร้อนอาจจะทำลายบ้านของพวกมันไปแล้วเพื่อแก้ไขปัญหานี้โครงการ Ocean Census จึงเกิดขึ้นโดยมูลนิธินิปปอนและเน็กตันที่ได้ปฏิวัติรูปแบบการทำงานใหม่ที่เรียกว่าจากมหาสมุทรสู่ห้องปฏิบัติการทันทีที่เรือจอดเทียบท่าพวกเขาไม่ได้ส่งตัวอย่างไปรอเวลาแต่ระดมผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกมาทำเวิร์กช็อปการค้นพบชนิดพันธุ์ในตอนนั้นทันที Creo que la ciencia hoy día en el planeta no se puede llevar adelante sin colaboración. Y instituciones como Ocean Census, que trata de alguna manera de conocer la biodiversidad que tienen nuestros océanos, es una gran posibilidad para que una universidad que está en el fin del mundo pueda de alguna manera contribuir con su conocimiento, con sus investigadores y con sus estudiantes en un proceso como este. Así que bajo esa perspectiva creemos que es muy relevante la colaboración que estamos llevando adelante. พวกเขาใช้เทคโนโลยีระดับสูงอย่างไซเบอร์แท็กโซโนมีคือการใช้ภาพถ่ายความละเอียดสูงผสานกับ DNA Barcoding เพื่อระบุรหัสพันธุกรรมและเทียบกับฐานข้อมูลโลก
ทำให้กระบวนการที่เคยใช้เวลาเป็น10 ปีลดเหลือเพียงไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นหลายท่านอาจจะสงสัยว่าการรู้จักหนอนซอมบี้หรือฟองน้ำกินเนื้อมันสำคัญกับชีวิตเราอย่างไรคำตอบอยู่ที่ตัวเลขนี้ครับมหาสมุทรครอบคลุมพื้นที่ 71% ของโลกแต่เราเชื่อว่ายังมีสิ่งมีชีวิตอีกกว่า 90% หรือราว 2 ล้านชนิดที่ยังไม่ถูกค้นพบเรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนโลกที่เราแทบไม่รู้จักเพื่อนร่วมโลกส่วนใหญ่เลยดร.มิเชล เทเลอร์หัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์ของโครงการกล่าวไว้ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่เราค้นพบคืออิฐก้อนสำคัญของการอนุรักษ์ถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีตัวตนเราก็จะไม่รู้ว่าจะปกป้องมันอย่างไรและสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือด่านหน้าของระบบนิเวศที่กำลังรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสารเคมีในตัวพวกมันอาจนำไปสู่ยารักษาโรคใหม่ๆหรือนวัตกรรมที่เราคาดไม่ถึงในอนาคต Species discovery can aid conservation efforts because we can't protect or conserve what we don't know. So it's the first step really. We need the science to understand what lives in our seas. For the South Sandwich Islands, information on new species that are discovered can potentially be used by the government there of South Sandwich Islands and Georgia to help inform their conservation strategies and efforts, but also to highlight the area's marine biodiversity. การสำรวจครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การสนองความอยากรู้อยากเห็นของนักวิทยาศาสตร์แต่มันคือการแข่งกับเวลาเพื่อบันทึกข้อมูลของสิ่งมีชีวิตก่อนที่พวกมันจะสูญหายไปตลอดกาลแทนที่เราจะมองขึ้นไปบนฟ้าเพื่อตามหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตหรือมนุษย์ต่างดาวบนดาวอังคารเราอาจจะต้องหันกลับมามองที่ใต้เท้าของเราเพราะจักรวาลที่น่าพิศวงที่สุดลึกลับที่สุดและเปราะบางที่สุดนั้นอาจจะซ่อนอยู่ในมหาสมุทรลึกบนโลกของเรานี่เองครับ